สียงหนักๆของจอบเสียมที่กระแทกดินดังปักๆมันดังอยู่ไม่ขาดระยะที่ชายสวนกาแฟของไข่หน่วยทำให้หยวกชายหนุ่มลูกอีสานวัย30ที่ย้ายมารับจ้างกรีดยางอยู่ในสวนยางโสมๆของครูจ้อยตรงที่ชายเขาติดกับสวนของไข่หน่วยและนั่นทำให้หยวกต้องเร่งฝีเท้าเข้าไปตามเสียงที่เขาได้ยินอย่างไม่รีรอเขาตะโกนให้เสียงก่อนจะเข้าไปถึงทำอะไรพี่หน่วยขุดอะไรหรือเสียงตะโกนของหยวกทำให้ไข่หน่วยชายวัย40หยุดชะงักและก็เงี่ยหูฟังก่อนจะหยุดการทำงานรอการไปถึงของหยวกก็ขุดไอ้ตอหลุมพอนี่แหละหยวกข้าว่าจะปรับพื้นที่ท้ายสวนนี่ซะหน่อยเอาไว้ทำบ้านใหม่นะจะทำมันตรงนี้เลยวะใกล้ห้วยที่ด้านล่างนั่นน่ะดีกว่าหลังเดิมโน้นน่ะมันไกลน้ำแล้วก็ตั้งอยู่อับลมเกินไปไม่โล่งโปร่งเลยอ๋อนี่พี่จะทำบ้านใหม่หรือมาเดี๋ยวผมขุดช่วยอีกแรงนะผมว่างพอดีวันนี้นะพี่ที่จริงว่าจะมาชวนพี่นะไปยิงนกเขาเปล่าที่ชายกวนแต่ว่าเว้นไว้ก่อนก็ได้เอางานก่อนดีกว่าถ้าอย่างนั้นพี่ก็กลับไปเอาจอบมาเพิ่มอีกสักอันสิเดี๋ยวผมขุดพลางๆนะหยวกพูดกับไข่หน่วยอย่างคนที่มีน้ำใจและก็สนิทสนมกลมเกลียวกันมานานผ่านไปครึ่งค่อนวันกับการขุดตอไม้หลุมพอขนาดใหญ่2 คนโอบมันก็ใกล้จะแล้วเสร็จด้านล่างของตอไม้นั่นเป็นโพรงตามรอยขุดทั้งคู่หยุดพักกินข้าวกินน้ำยังไม่ทำเสร็จดีเสียงครูดใหญ่ๆก็ดังขึ้นมันดังขึ้นใต้ตอไม้และตอก็ค่อยๆเอียงดินข้างล่างคงจะทรุดลงนะโยบตอมันเอียงแล้วก็ดีเหมือนกันเราจะได้ผูกเชือกสลิงลากออกจากหลุมง่ายๆไข่หน่วยบอกแล้วก็นั่งกินข้าวกันต่อไปจริงๆแล้วถ้าเป็นตอไม้ชนิดอื่นที่ไม่ค่อยมีราคาชาวบ้านก็จะใช้วิธีเผาไม่ต้องขุดให้เหนื่อยแต่ว่าตอหลุมพอนั่นมันมีราคาสูงคุ้มค่าการขุดสามารถที่จะขายได้เขาเอาไปทำเป็นเฟอร์นิเจอร์พวกโต๊ะเก้าอี้หรือว่าโซฟาสวยๆไข่หน่วยจึงลงทุนขุดจนฝ่ามือระบบไปหมดพอกินข้าวกันเสร็จ2 คนก็ลุกไปดูที่ก้นหลุมพวกเขาก็ต้องแปลกใจเพราะรอยดินที่ซุดลงไปหลุมลึกด้านล่างใกล้ๆกับรากแก้วของตอไม้นั่นกลับมีวัตถุแปลกประหลาดสิ่งหนึ่งโผล่ให้เห็นอย่างประหลาดเฮ้ยนั่นมันอะไรวะหยวกแหลมๆเหมือนกับเป็นปลายของโลหะอะไรสักอย่างนั่นสิพี่หน่วยเดี๋ยวผมลงไปดูซะหน่อยว่ามันเป็นอะไรหยวกบอกพลางกระโดดลงไปในหลุมก็เอามือไปจับวัตถุนั่นดูพลางใช้เสียมแซะไปรอบๆอยู่พักหนึ่งเขาก็ร้องอุทานออกมามันเป็นรูปปั้นอะไรสักอย่างนะพี่หน่วยแต่เป็นอะไรยังไม่รู้เลยพี่ลงมาดูสิเขาบอกไข่หน่วยไม่รอช้ารีบปีนลงหลุมอีกด้านอย่างลำบากเพราะติดโคนไม้เขาใช้เสียมทิ่มแล้วก็แซะไปเรื่อยๆลองขุดดูอีกหน่อยสิหยวกเขาบอกหยวกและผ่านไปร่วมครึ่งชั่วโมงร่างของสิ่งหนึ่งก็ปรากฏให้เห็นอย่างชัดเจนมารูปนี่ไข่หน่วยอุทานอย่างตื่นเต้นและสิ่งที่เห็นตอนแรกที่เห็นเป็นแท่งแหลมๆก็คือส่วนของมงกุฎนั่นเองเทวรูปโลหะซึ่งอาจจะเป็นสำริดขนาดเท่าเด็ก7-8 ขวบบัดนี้ได้ยืนระงานในท่ากำหมัดซ้ายนั้นแนบอุระส่วนมือขวางอตั้งฉากลักษณะเหมือนเป็นสัญญาณหรือว่าสัญลักษณ์อะไรสักอย่างเอาไงดีพี่หน่วยเอาขึ้นไปก่อนว่าหยวกเชือกเอ็งเอาเชือกที่กองอยู่นั่นมามัดเข้าแล้วเดี๋ยวช่วยกันชักลากขึ้นไปไข่หน่วยร้องสั่นและจากนั้นเทวรูปประหลาดก็ได้ขึ้นมานอนแอ่งแม้งอยู่ปากหลุมอย่างทุลักทุเลนี่มันอะไรกันวะไข่หน่วยรำพึงทำไมเทวรูปถึงมาอยู่ใต้ตอไม้นี่ข้าละงงเป็นไก่ตาแตกเลยว่าหยวกก็ไม่น่าแปลกใจอะไรพี่หน่วยเสียงหยวกพูดผมว่าเดิมทีแถวนี้น่ะต้องเป็นพวกบ้านเมืองมันก็อาจจะเป็นไปได้นะพี่หน่วย
ถึงว่าบางทีต่างถางป่าไปนะเจอพวกเศษกระเบื้องเศษอิฐอยู่บ่อยๆไอ้ผมก็งงนึกว่าเป็นของบ้านร้างนี่ก็แสดงว่าไอ้ต้นหลุมพอนี่มันงอกขึ้นมาทีหลังอย่างนั้นหรือว่าหยวกก็น่าจะอย่างนั้นล่ะพี่น้อยคงจะงอกมาแล้วก็คลุมพวกเก่าของไปเรื่อยๆมันก็แสดงว่าก่อนที่พวกต้นไม้ต่างๆจะขึ้นเป็นดงนี่ที่นี่มันต้องเป็นบ้านเป็นเมืองร้างมาก่อนแน่ๆเลยนะพี่ผมว่าล่วงหน้าเป็น100 ปีเลยเชียวแหละแล้วมันก็เป็นป่าอีก100-200 ปีรวมแล้วมันน่าจะร้างมาไม่ต่ำกว่า300-400 ปีแน่ๆเอ็งนี่หัวดีนี่วาหยวกข้าก็ลืมไปว่าเอ็งน่ะเคยไปเรียนที่กรุงเทพใช่ไหมตามที่เอ็งเคยเล่าให้ฟังน่ะจ้างมันเถอะพี่น้อยลืมมันเถอะตอนนี้ผมคือไอ้หยวกชายผู้สัตย์เสพเนจรมาจากที่ราบสูงเรื่องเก่าๆปล่อยให้มันผ่านไปเถอะครับพี่หยวกตอบพลางจ้องสายตาไปที่องค์เทวรูปอย่างเอกใจใช่แล้วหยวกมองเห็นเทวรูปสำริดที่มีรูปร่างเหมือนเทวดาสวมมงกุฎยอดแหลมนั่นเทวรูปนั่นได้ลืมตาและมันก็เป็นในตาที่เย็นชาไร้แววปราณีเขาพงะหงายหลังก้นจำเบ้าอย่างตกใจสุดขีดโอ้หยวกร้องออกมาอย่างสุดระงับความกลัวอะไรหยวกเป็นอะไรไปลืมตาเทวรูปลืมตาพี่หยวกพูดตะกุกตะกักแต่ก็ชี้มือไปที่พระเทวรูปที่ตอนนี้ไม่ได้ลืมตาอย่างเดียวซะแล้วแต่ว่าเคลื่อนไหวทั้งร่างเหมือนกับสิ่งมีชีวิตและตอนนี้เทวรูปนั้นกำลังยันตัวลุกขึ้นจากหลุมไต่รากไม้อย่างช้าๆเทวรูปไม่ได้สนใจทั้งสองที่ซึ่งตอนนี้ไข่หน่วยได้ตะลึงตัวแข็งทื่อด้วยความตกใจเหมือนคนเป็นอัมพาตจนเมื่อเทวรูปประหลาดได้เดินตรงเข้าไปในราวป่ามองเห็นลิบๆโน่นแหละทั้งสองจึงได้สติสตังค์กลับคืนมาโอ้ยไอ้หน่วย8 เสียงร้องออกมาคนที่ความรู้สึกช้าจนหยวกนึกขำทั้งที่ยังอยู่ในภาวะช็อกนี่พี่จะมาร้องอะไรตอนนี้ล่ะฮะเทวรูปนั่นเดินไปตั้งไกลแล้วพี่ถึงเพิ่งตกใจก็กล้าเพิ่งอาปากได้นี่แหละโอ้ยเกิดมาไม่เคยพบเคยเห็นพ่อเจ้าประคุณรุ่นช่องเอ้ยคุณพระคุณเจ้าช่วยด้วยเถิดนี่มันเกิดอะไรขึ้นหยวกรู้ว่าข้าฝันไปไม่ฝันหรอกพี่น้อยมันเป็นเรื่องจริงเพราะว่าเราแข็งใจตามเทวรูปไปดูเถอะว่าเขาเดินไปไหนเพราะว่าดูท่าทีเขาก็ไม่ได้มุ่งร้ายอะไรเราเลยไปเถอะพี่ผมสงสัยจริงๆนี่เองไม่กลัวหรอกกล่าวว่าต้องมีผีสิงในหุ่นเทวรูปแน่ๆเป็นกลางวันอยู่พี่น้อยมีอะไรเรายังพอเอาตัวรอดได้รีบตามไปดูเถอะเพื่อมีอะไรเราจะได้ป้องกันตัวได้ทันทีนะพี่เอาอย่างนั้นหรือถ้างั้นไปก็ไปเดี๋ยวข้าหยิบมีดพระก่อนนะไก่หน่วยว่าแล้วทั้งคู่ก็จำอ้าวตามเทวรูปที่มองเห็นริบๆไกลออกไปจวนจะรับสายตาหยวกนั่นก็ชับปืนแก๊ปคู่ใจในมือแน่นชีวิตของเขาฝากความรอดความหวังไว้ที่ปืนแก๊ปกระบอกนี้ในขณะที่ไข่หน่วยมีมีดพระคมกริบด้ามยาวอยู่ในมือระยะห่างของคนและเทวรูปใกล้เข้ามาจนสองคนเร่งฝีเท้าให้อยู่ในระยะห่างแค่10 วาโดยแอบซุ่มที่โคนไม้เป็นระยะจนในที่สุดเมื่อเข้าสู่หมู่หินเตี้ยๆที่พังทลายลงมาจากลูกขวนเบื้องหน้าคงเป็นเพราะว่าแรงลมแรงฝนที่การกร่อนทุกเมื่อเชื่อวันเทวรูปประหลาดรูปเทวดาอยู่ๆก็พลุบหายลงไปในโพรงเบื้องล่างที่ซึ่งยุบตัวระหว่างหินใหญ่3-4 ก้อนนั่นลงไปในโพรงแล้วใครหน่วยกระซิบบอกหยวกพยักหน้าร่างค่อยๆออกย่องตรงไปยังปากโพรงก็ดูอยู่อึดใจก็กวักมือเรียกไข่หน่วยมันหายไปแล้วพี่หน่วยโพรงนี้น่ะต้องขยายใหญ่แน่ๆที่ด้านล่างเผลอๆนะผมว่ารูที่มันลงไปนี่นะคงจะเป็นรูลับที่บังเอิญมันยุบจากด้านบน
มันก็เลยปิดปากโปร่งพอดีเพราะว่าเราตามลงไปเถอะยวกชวนไปยังไงล่ะไฟฉายก็ไม่มีมันมืดนะด้านล่างนะใครหน่วยว่าผมมีพี่หน่วยถ้ามีไฟฉายทอดเล็กติดย่ามตลอดลองไปดูสักหน่อยจะได้รู้ว่ามันลงไปทำไมถ้าผิดท่าเราก็รีบขึ้นมาก็ยังทันนะพี่ตามใจเองไหนๆก็ไหนๆแล้วใครรวยคล้อยตามแล้วชายทั้งคู่ก็ตัดสินใจย่อนตัวลงในโพรงนั่นอย่างวัดดวงไฟฉายเล็กถูกส่องนำลงไปใต้โพรงที่เปิดปากหลุมอย่างบังเอิญและเมื่อแสงไฟได้ส่องลงไปกลับปรากฏว่าด้านล่างนั่นแทนที่จะเป็นหลุมธรรมดามันกลับปรากฏเป็นอุโมงค์ลับกว้างขนาดเดินเรียงหน้ากระดานได้ร่วม 4-5 คนเลยทีเดียวและมันลึกยาวจนสุดลำแสงเฮ้ยนี่มันอุโมงค์นี่วะทำไมข้าไม่เคยรู้มาก่อนวะแถวดงหินนี่ข้าก็มานั่งเล่นอยู่บ่อยๆใครน้อยอุทานก็มันไม่ได้ปางแบบตอนนี้นี่พี่ก็เลยไม่เห็นโพรงยังไงล่ะลองเดินเข้าไปดูกันดีกว่าพี่น้อยยวกชวนแล้วออกนำอย่างตื่นเต้นปืนในมือของเขาถูกประทับอย่างเตรียมพร้อมโดยมีไข่หน่วยย่องตามยามเจเต้นรัวๆสักพักเมื่อถึงโค้งที่สุดลำแสงไฟในตอนแรกนั้นทั้งสองก็ต้องตกตะลึงอาปากค้างเป็นคำรบสองเมื่อมองเห็นเทวรูปสำริดประหลาดนั่นบัดนี้มันได้นอนราบอยู่กับพื้นหินที่ตัดขึ้นเป็นแท่งสี่เหลี่ยมเหมือนกับเตียงนอนเทวรูปนั่นนอนอย่างคนที่นอนหลับทั่วไปแต่ที่ยิ่งทำให้ตื่นเต้นซ้ำขึ้นไปอีกก็คือว่ารอบๆห้องเล็กที่เทวรูปนอนอยู่นั่นมันเต็มไปด้วยเพชรนินจินดาวางกองอยู่ระเกะระกะอยู่ในไหบ้างอยู่ในหีบเก่าๆบ้างแขวนอยู่บนตะขอเหล็กที่ผนังห้องบ้างมันดูระยิบระยับเหมือนกับว่าห้องนั้นเป็นห้องเก็บสมบัติก็ไม่ปาดสมบัติล้วนๆไอ้หน่วยครางเสียงแหบร่ามือสั่นดิกๆอย่างยากจะระงับความดีใจที่ล้นออกมาเหมือนคนถูกลอตเตอรี่รางวัลที่10 ใบและยัวก็แทบไม่แตกต่างกันแต่เขาควบคุมความรู้สึกได้ดีกว่าไข่หน่วยยัวได้บีบมือไข่หน่วยพรางยกนิ้วชี้ทำสัญญาณให้เงียบที่สุดแล้วก็ดึงไข่หน่วยให้ถอยออกมาจากบริเวณนั้นทั้งคู่จะถอยออกจากอุโมงค์ลับและขึ้นไปยังปากโพรงอย่างตื่นเต้นเฮ้ยออกมาทำไมวะหยวกสมบัติทั้งนั้นเองไม่เห็นหรือไข่หน่วยถามใจเย็นๆไว้พี่ก็เพราะผมเห็นน่ะสิก็เลยต้องถอยมายังไงล่ะพี่ไม่เห็นหรือว่าเทวรูปนั่นนะมันไม่ใช่หุ่นสำริดธรรมดามันต้องมีอะไรสักอย่างอยู่ข้างในแต่ผมว่าต้องเป็นวิญญาณของเจ้าของสมบัติแน่ๆแต่ว่าคงไม่ใช่เทวดาหรือว่าผีทั่วไปและแน่นอนเขาอาจจะหวงสมบัติหรืออาจจะอยากให้สมบัติกับเราก็ไม่รู้ได้คืนทะเลทะล่าเข้าไปได้กลายเป็นผีเฝ้าสมบัตินั่นแน่นะพี่น้อยจริงว่ะจริงของเองหยวกแล้วเองมีแผนอะไรไหมวะตอนนี้นะยังละพี่แต่ว่าเรากลับไปปรึกษากันที่บ้านพี่ดีกว่านะจะได้เตรียมอะไรให้พร้อมด้วยจริงของเองงั้นไปเถอะไปกินข้าวเย็นกันที่บ้านข้าเลยไข่หน่วยบอกแล้วออกนำอย่างใจร้อนข้าว่าเราต้องมีคนช่วยอีกสักคนนะไข่หน่วยบอกกับหยวกในระหว่างที่นั่งกินข้าวเย็นกันอยู่อาหารค่ำนั้นมีไก่ต้มขมิ้นและก็น้ำพริกนรกแค่2 อย่างแต่กินกันพุงกลางเพราะอารมณ์ดีมีความสุขทั้งคู่คิดเหมือนผมเลยพี่หน่วยหยวกว่าแต่เราจะให้ใครช่วยล่ะที่เรามั่นใจว่าเก็บความลับได้นะข้าก็เห็นอยู่2 คนนะคือเชิดกับลุงทอง2 คนนี้คบกันมาร่วม30 ปีแล้วเองก็สนิทไม่ใช่หรือว่าเองว่ายังไงก็ดีพี่ลุงทองกับเชิดคบได้ไม่ปากสว่างแน่นอนและที่สำคัญนะลุงทองก็มีคาถาอาคมด้วยน่าสนใจหยวกพูดยังไม่ทันขาดค
ไอ้โรเบิร์ตหมาของไข่หน่วยก็เห่าโครมขึ้น ก่อนที่จะกลางหญิงอย่างคุ้นเคยไข่น้อยไข่น้อยมีเสียงเรียกที่ประตูรั้วทางเข้าหน้าบ้าน เสียงคุ้นๆอ้าวนั่นมันลุงทองนี่ลุงทองก้าวขึ้นเรือนยิ้มร่าเมื่อเห็นหยวกในมือของแกถือสตอมาด้วยเอามากินข้าวเลยลุงทองไม่ต้องปฏิเสธนะไข่หน่วยว่าพรานตักข้าวเพิ่มหยวกได้พูดขึ้นว่ากำลังพูดถึงลุงก็มาพอดีเลยพูดเรื่องอะไรวะหยวกนี่พวกเอ็งกำลังนินทาข้าอยู่หรือเฮ้ยไม่ใช่ลุงไข่หน่วยพูดยิ้มปรากมองตาหยวกเมื่อหยวกพยักหน้าเขาจึงเล่าเรื่องราวที่เพิ่งประสบมาสดๆร้อนๆให้ลุงทองฟังอย่างละเอียดลุงทองฟังอย่างสงบแกพูดขึ้นเมื่อฟังจบว่าวิญญาณมีวิญญาณอยู่ในเทวรูปนั่นที่มันให้เองตามไปนั่นคงจะต้องการบริวารเฝ้าสมบัติเพิ่มนั่นแหละดีมากที่ยวมน่ะมีไหวพริบไม่โลภแต่ตอนนั้นเองสองคนบุ่มบามเข้าไปหยิบเอาสมบัติแล้วก็กล้าจะบอกให้เลยว่าป่านนี้เองสองคนน่ะไม่ได้มานั่งกินข้าวกันแบบนี้หรอกนะดังนั้นเอาไงดีลุงโชคดีจริงๆที่ลุงมาพอดีก็ต้องเอานั่นแหละสมบัตินะแต่ว่าต้องทำพิธีกำราบสะกดให้อยู่ก่อนไอ้เทวรูปนั่นนะข้าว่าคงไม่ใช่เจ้าของทรัพย์หรอกคงจะเป็นแค่คนเฝ้าน่าจะโดนกำกับด้วยมนต์ไว้นะแต่ก่อนหน้านั้นคงจะเกิดแผ่นดินไหวอะไรสักอย่างไอ้ตัวเทวรูปเลยกระเด็นกระดอนมาอยู่ที่เป็นตอหลุมพอนั่นแล้วก็โดนรากหลุมพอรัดมันรัดพันไว้นานเข้ามันก็เลยต้องถูกตรึงฝังอยู่ตรงนั้นไปโดยปริยายยังไงล่ะพอเองไปขุดมันก็เลยเป็นอิสระแล้วมันก็เลยลุกไปอยู่ที่เดิมที่เคยอยู่ตามอำนาจมนต์เก่าของมันนั่นแหละอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองหรือแล้วเราจะเอายังไงดีล่ะลุงพวกเองน่ะรอข้าก่อนช่วงที่รอก็เตรียมอุปกรณ์ไฟฉายปืนเชือกแล้วก็อื่นๆไว้อีก2 ชั่วโมงเราจะไปกันขอข้ากลับไปเอาของสำคัญที่บ้านก่อนนะลุงทองบอกและเมื่อกินข้าวเสร็จแกก็รีบกลับบ้านเพื่อที่จะไปเอาของทันทีมันเป็นเวลาเกือบ3 ทุ่มที่ชาย3 คนกำลังเดินมุ่งหน้าไปยังปากโพรงที่เดิมหยวกไข่หน่วยและลุงทองรั้งท้ายไฟฉาย3 ดวงขนาดใหญ่ถูกเตรียมพร้อมรอบนี้ไข่หน่วยมีปืนติดมือไปด้วยพร้อมด้วยกระสอบตาข่าย2 ใบใหญ่ๆสำหรับใส่สมบัติเมื่อถึงปากโพรงลุงทองดูชัยภูมิโดยรอบแล้วแกก็สั่งให้2 คนนั่นไปตัดไม้ขนาดโคนขาผู้ใหญ่เอามา 4-5 ต้นเอามาทำอะไรหรือลุงไม้เนี่ยก็เอามายันไว้ที่ปากหลุมนะสิไข่หน่วยกันพลาดแต่หากเกิดมีหินหล่นลงมาปิดทางลงเองคิดว่าเราจะออกได้ยังไงวะเอาท่อนใหญ่ๆเท่าที่จะแบกไว้เอามาเลยนะมาดักไว้ก่อนแต่หินมันหล่นก็โดนท่อนไม้ดักไว้เราพอจะออกได้ยังไงล่ะโอ้ลุงนี่รอบคอบจริงๆไข่หน่วยชื่นชมถ้าข้าไม่รอบคอบคงจะตายไปนานแล้วแหละวะข้าน่ะเจอมานักต่อนักแล้วแกบอกพลางนึกย้อนไปถึงสารพัดเรื่องที่เคยเจอมาหลังจากจัดการในปากโพรงเสร็จไข่หน่วยจุดคบไฟทิ้งไว้ตรงทางลงเพื่อส่องสว่างเวลาขากลับทั้ง3ค่อยๆเดินตรงไปอย่างระมัดระวังตลอดทางไม่มีอะไรมาขัดขวางจนในที่สุดทั้ง3ก็มาถึงที่ซึ่งเทวรูปได้นอนอยู่แต่ที่น่าตกใจก็คือตอนนี้ไม่มีเทวรูปนั่นแล้วมันได้หายไปอย่างน่าพิศวงแต่สมบัติทุกอย่างยังอยู่เหมือนเดิมเฮ้ยมันหายไปไหนแล้ววะนี่ยัวกุทานพร้อมฉายไฟไปรอบๆและเขาก็ต้องสะดุ้งเทวรูปนั่นยืนมองเขาทั้ง3อยู่อย่างประสงค์ร้ายในมือของมันมีหอก2 เล่มถืออยู่ทั้งมือซ้ายและมือขวามันยืนหลบอยู่ตรงเหลี่ยมมุมอีกด้าน
และตอนนี้มันก็ได้โถมเข้าแทงใส่หยวกที่อยู่ใกล้สุดทันทีระวังหยวกหลบเร็วลุงทองตะโกนและไข่หน่วยก็ยิงสวนไปทันทีปังกระสุนลูกโดดพุ่งแหวกอากาศทะลวงกับกลางลำตัวเทวรูปสำริดที่ได้โถมเข้าใส่หยวกหอกของมันพลาดเป้าปักที่ผนังถ้ำเพราะแรงปะทะของลูกโดดแต่ว่าเจ้าเทวรูปผีกลับไม่เป็นอะไรเลยและมันก็จะเปล่งคำพูดที่ฟังไม่เข้าใจออกมาหลายคำเสียงน่ากลัวมันได้คว้างหอกที่เหลืออีกหนึ่งเล่มเข้าใส่ไข่หน่วยคนที่ยิงมันเฮ้ยหลบลุงทองกระชากไข่หน่วยให้หลบและหอกก็พลาดเป้าเช่นเคยคราวนี้ลุงทองได้โยนของสิ่งหนึ่งออกไปพลางร้องสำทับไปผัวพันมันไว้ลูกอย่าให้มันมาวุ่นวายนะและฉับพลันนั่นวัตถุสีดำก้อนกลมขนาดเท่าผลส้มก็พลันได้กลายวับกลับกลายเป็นลิงน้อยตัวหนึ่งสีดำลิงดำได้เป็นผลเข้าใส่เทวรูปผีอย่างรู้งานมันได้กระโจนเข้ากัดที่หัวที่คอแล้วก็ควรไปทั่วตัวแต่ว่าก็ไม่ได้ระกายผิวของเทวรูปแต่อย่างใดเพียงแต่สร้างความรำคาญให้กับมันเท่านั้นหัวพันมันไว้ก่อนลูกลุงทองสำทับกับลิงดำแต่หันมาร้องบอกสองคนไปเอาสมบัติมาเลยรีบเข้าสองคนรีบลงไปโกยสมบัติทั้งหมดอันมีเพชรนินจินดาพวกเขาโกยใส่กระสอบที่เตรียมมาอย่างรีบร้อนในขณะที่ลุงทองได้นั่งลงทำสมาธิทำพิธีถอนวิญญาณที่สิงสู่อยู่ในเทวรูประหว่างนั้นลิงและเทวรูปต่างก็สู้รบกันอย่างชุลมุนชุลเกแต่ว่าความไวของเทวรูปสำริดสู้ลิงดำไม่ได้เลยมันแผดเสียงอย่างกราดเกรี้ยวและก็เวียงตกไปทั่วอย่างคนที่โกรธจัดในตาเขามันเขียวปัดและกระทืบเท้าไปบนพื้นเสียงดังสนั่นหวั่นไหวจนผนังหลังคาอุโมงค์มีเศษดินเศษหินร่วงพลูลงมาเป็นระยะลุงทองได้อ่านคาถาถึงบทสุดท้ายแกคว้างสายเสก7แม่น้ำที่หาได้ยากยิ่งไปยังเทวรูปผีพร่างพูดอโหสิให้ข้าด้วยเถิดข้าขอส่งวิญญาณท่านไปสู่ภพภูมิใหม่จะได้ไม่ต้องทรมานเฝ้าของไร้ค่าสำหรับท่านแบบนี้พูดจบแกคว้างสายเสก7แม่น้ำเข้าใส่ทันทีในขณะที่ลิงดำได้หายวับกลับมาสู่มือลุงทองเสียงเทวรูปผีร้องคำรามสุดเสียงมันยังไม่ออกจากหุ่นสำริดง่ายๆกลับทะลึ่งดันตัวกระโจนกระแทกเพดานถ้ำสุดแรงเกิดตู้เสียงหัวของมันที่ชนเพดานถ้ำทำให้เกิดแรงสะเทือนเลื่อนลั่นไปทั่วเศษหินเศษดินเริ่มหล่นลงมาเป็นทางยาวเรื่อยๆและบัดนี้ได้ลามต่อเนื่องกันไปจนดูเหมือนโพรงอุโมงค์จะถล่มลงมาไม่นาทีใดก็นาทีหนึ่งเร็วเข้าพวกเองเก็บปอหรือยังล่ะยังเลยลุงเสียงหยวกพูดถ้างั้นก็พอได้แล้วเราไม่มีเวลาแล้วนะวางมือแล้วรีบออกไปเร็วลุงทองตะโกนก้องสองคนรีบทำตามแล้วทะลันออกจากห้องสมบัติอย่างทุลักทุเลและเชื่องช้าเพราะหนักอึ้งไปด้วยสมบัติกุลกระสอบในขณะที่ลุงทองยังอยู่ที่เดิมแกอ่านคาถาอีกคำลบพรางซัดสายเศษ7แม่น้ำไปยังเทวรูปเป็นครั้งที่2ในเมื่อพูดบอกให้ไปดีๆไม่ยอมไปถ้านั้นก็แล้วแต่ท่านเถอะว่าแล้วแกคว้างสายเศษ7แม่น้ำเข้าใส่สุดแรงพร้อมกับล้วงเอาแมลงผู้อาคมออกมาจงไปพันตัวมันไว้อย่าให้มันหนีไปไหนนะลูกแกสั่งแมลงผู้อาคมแล้วออกวิ่งตาม2คนนั่นไปอย่างลำบากเพราะตอนนี้หินก้อนเขื่องๆได้หล่นลงมาเป็นระยะแล้วอย่างน่ากลัวที่สุดในขณะที่เจ้าผีในร่างหุ่นก็โดนแมลงผู้สกัดไว้จนวิญญาณของมันออกจากร่างหุ่นไม่ได้และนาทีนั้นผนังถ้ำด้านนั้นก็ได้ถล่มโครมลงมาทั้งหมดมันได้ฝังทับสมบัติที่เหลือ
และก็เทวรูปผีจนจมมิดทันที มองดูไม่รู้มาก่อนเลยว่า เคยเป็นห้องโถงในขณะที่แมลงผู้อาคม ก็ได้หายวับกลับสู่เจ้าของที่ตอนนี้ยังอยู่ที่ปากโปร่งทับเร็วเข้าลุงไก่น้อยกับหยวกที่ได้ปีนแหวกดงหินที่ได้หล่นถล่มจากฟากด้านบนมาคาอยู่ที่ไม้หลายท่อนที่ทำกันไว้ก่อนแล้วโดยความรอบคอบของลุงทองทั้งคู่ยื่นมือมาดึงร่างลุงทองขึ้นไปได้ในที่สุดในขณะที่อุโมงค์ด้านล่างนั่นก็ค่อยๆพังยุบลงไปจนในที่สุดปากทางเข้าก็ถูกปิดจนมิดดูไม่รู้เลยว่าก่อนหน้านั้นที่ตรงนี้มันคืออุโมงค์ดีๆนี่เองสองคนถอนใจพลูพอปากออกมาอย่างผ่อนคลายพลางเหลือบมองกระสอบใส่สมบัติแล้วสามคนก็ค่อยๆเดินจากที่ตรงนั้นกลับไปยังบ้านของไข่หน่วยอย่างตื่นเต้นยินดีพวกเองรู้ไหมว่าอุโมงค์นั่นน่ะมันแค่การเริ่มต้นเท่านั้นนะลุงทองบอกทั้งสองหลังจากมาถึงเรือนของไข่หน่วยได้วางถ้วยกาแฟร้อนๆลงกับพื้นในยามดึกสงัดมีเพียง3 คนที่นั่งล้อมวงแบ่งสมบัติกันอยู่ยังไงหรือลุงที่ว่าแค่การเริ่มต้นนะหยวกถามก็อุโมงค์ที่พวกเราลงไปนะสิเองไม่เห็นหรือว่ามันมีทางแยกมากมายจากห้องสมบัตินะข้าจะบอกให้นะว่าพวกเรานะโชคดีอย่างมหาโชคที่เจอทางลงโดยเอง2 คนนะเดินตามเทวรูปมาทั้งที่ทางนั่นนะไม่น่าจะเป็นทางเข้าที่แท้จริงเลยทางเข้าจริงๆข้าว่าน่าจะอยู่กลางเมืองร้างแน่ๆเมืองร้างหรือลุกไข่หน่วยถามใช่แล้วแถวนี้เมื่อหลายร้อยปีก่อนนะต้องเป็นเมืองใหญ่หากพวกเองว่างๆก็ลองค้นหาดูนะรับรองต้องเจอทางเข้าอีกทางแน่ๆเผลอๆอาจจะเจอห้องสมบัติอีกมากมายแต่ว่าอย่าเลยว่ะแค่นี้เรา3 คนก็กินใช้กันไม่หมดอยู่แล้วลุงทองพูดพลางมองไปยังเพชรนินจินดาเหล่านั้นอย่างไม่ตื่นเต้นอะไรว่าแต่ลุงวางแผนยังไงล่ะเรื่องสมบัตินี่นะก็ต้องทยอยขายพวกเราต้องเดินสายทยอยขายที่ต่างจังหวัดขายร้านละนิดร้านละหน่อยจะไปขายที่เดียวไม่ได้นะโว้ยเดี๋ยวโดนหาว่าไปขโมยมาพวกเองเข้าใจไหมเมื่อได้เงินมาแล้วนะข้าคิดว่าข้าจะสร้างวัดสักวัดสร้างวัดหยวกอุทานใจแล้วเงินส่วนหนึ่งของเรา3 คนควรจะแบ่งมาสร้างวัดข้าจะแบ่งที่ดินท้ายสวนมาทำเป็นวัดพวกเองว่าดีไหมดีลูกดีพวกเราขออนุโมทนาแบ่งบุญนี้ด้วยนะเรายินดีอย่างยิ่งดีแล้วล่ะพวกเองนี่มีศีลเสมอกันกับข้าก็เลยได้มาทำบุญร่วมกันอีกข้าหมายถึงถ้าข้ามีศีลแค่4 ข้อพวกเองก็มี4 ข้อพอๆกันลุงทองหัวเราะและทุกคนก็ระเบิดเสียงหัวเราะออกมาพร้อมกันอย่างมีความสุขจบ